สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายนะครับสวัสดีวันติดตั้งวันสุดท้ายนะครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วกับ TRC สาขาชลบุรีนะครับวันนี้เราจะพาท่านมาชมกับสปอร์ตไลท์หน้านะครับของ Vios 2017นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีฝาครอบตัว DRL นะครับตัวนี้จะเป็นสัญญาณไฟเลี้ยววิ่งมีทั้งหมด3โหมดนะครับมีทั้งไฟหลีไฟเดย์ไทม์แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับส่วนคันนี้ลูกค้าไม่อยากได้ตัวไฟหลีนะครับเพราะไฟหลีจะเป็นสีไอบูนะครับลูกค้าก็เลยขอแค่ตัวไฟเดย์ไทม์กับไฟเลี้ยวนะครับพี่ชาติเขาพามาไงพี่เขาพามาสวยงามนะครับตัวนี้ของเดิมลูกค้าไม่มีไฟสปอตไลท์แล้วก็ตัว DRL มานะครับก็เหมาะสำหรับการเดินทางช่วงเทศกาลหยุดยาวนะครับช่วงสงกรานต์ครับเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับในยามค่ำคืนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนตัว DRL นะครับตัวนี้แล้วก็อยากจะเพิ่มตัวสปอร์ตไลท์นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับ TRC สาขาชลบุรีนะครับหรือสาขาใกล้บ้านท่านนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะหยุดยาวแล้วก็จะเจอกันใหม่ช่วงหลังสงกรานต์นะครับของดีต้องบอกต่อนะการแยกไฟตัวนั้นเป็นสีขาวได้จะได้หลอกไม่ได้พักนอกจากไฟสปอตไลท์ Vios 2017แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับ TRC สาขาชลบุรีนะครับหรือสาขาใกล้บ้านท่านนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ลูกค้าป้ายแดงนะครับก็เลยมาจับก็ผมขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ